งนะคะที่โจไบเดนผู้นำของสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาเปิดเผยแพ็กเกจความช่วยเหลือที่จะเป็นการส่งมอบงบประมาณความช่วยเหลือไปให้กับทางยูเครนถ้าเกิดว่าตีเฉพาะของยูเครนเองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาแต่ว่าการพูดคุยหารือที่ผ่านมาในสสทั้ง2 พรรคนั่นก็คือการเคาะร่างงบประมาณที่มีการช่วยเหลือไปที่ต่างประเทศทั้งทางการของยูเครนอิสราเอลไต้หวันนะคะขณะเดียวกันโจไบเดนบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ไปเมื่อมีการลงนามความช่วยเหลือการส่งมอบงบประมาณให้กับทางการยูเครนแล้วสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าทั้งสหรัฐอเมริกาและก็โลกเนี่ยจะปลอดภัยมากขึ้นและยังบอกได้ว่าแพ็กเกจครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือทางทหารชุดใหม่สหรัฐอเมริกาจะมีการส่งมอบอาวุธและก็ยุทโธปกรณ์ล็อตใหม่ให้กับทางการของยูเครนทันทีนะคะนอกเหนือจากนี้โจไบเดนยังมองว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนสำหรับยูเครนที่กำลังเผชิญการโจมตีจากทางการของรัสเซียรวมไปถึงเรื่องของความช่วยเหลือครั้งนี้ก็เชื่อว่าจะทำให้กองกำลังของยูเครนนั้นเสริมความแข็งแกร่งมากขึ้นด้านชักชูเมอร์ผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาสหรัฐฝ่ายเดโมแครตเนี่ยบอกว่าหลังจากที่พยายามกันอย่างยาวนานกว่า6 เดือนวันนี้สหรัฐอเมริกาเป็นการส่งข้อความถึงทั่วโลกแล้วว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่หันหลังไม่ว่าจะเป็นให้กับยูเครนหรือว่าทางอิสราเอลแล้วก็รวมไปถึงไต้หวันอย่างเด็ดขาดขณะที่ผู้นำของยูเครนนะคะออกมาขอบคุณทางการของสหรัฐและก็มองว่าการผ่านความช่วยเหลือก้อนใหม่นี้จะเป็นการเสริมสร้างบทบาทของสหรัฐอเมริกาในฐานะเป็นสัญลักษณ์ของประชาธิปไตยและก็ผู้นำแห่งเสรีโลกขณะเดียวกันยังมองด้วยว่าวันนี้สิ่งที่ขาดแคลนของกองทัพยูเครนคือเซเลนสกี้บอกตลอดเลยว่าทหารไม่ขาดหรอกแต่เพิ่มกฎหมายใหม่แต่ว่าสิ่งที่ขาดแคลนคือระบบป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็รวมไปถึงกระสุนด้วยก็มีการเรียกร้องขอมาตลอดค่ะแต่ว่าก่อนที่จะมีการลงนามโดยประธานาธิบดีสหรัฐนะคะย้อนไปเมื่อวันที่ 23 เมษายนค่ะวุฒิสภาสหรัฐมีมติ 79 ต่อ 18 เสียงเห็นชอบผ่านงบประมาณช่วยเหลือต่างประเทศรวมแล้วนะคะ 95,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 3.5 ล้านบาทในที่สุดก็สรุปออกมาหลังจากยืดเยื้อมานานค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับยูเครนซึ่งได้พยายามออกมาเร่งรัดให้มีการส่งความช่วยเหลือทางทหารเพิ่มเติมเนื่องจากอาวุธใกล้หมดคลังแสงค่ะโดยในความช่วยเหลือนี้จะเป็นส่วนของยูเครน 6.08 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 2.24 ล้านบาทซึ่งก็ถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วนค่ะ 23,000 ล้านจะเป็นการเติมอาวุธเสบียงสิ่งอำนวยความสะดวก 14,000 ล้านโครงการสนับสนุนเงินทุนช่วยฝึกอบรมกองทัพยูเครนจัดหาอุปกรณ์และโครงการให้คำปรึกษา 11,000 ล้านปฏิบัติการทางกองทัพสหรัฐในยูเครนเสริมสร้างศักยภาพกองทัพยูเครนเพิ่มความร่วมมือด้านข่าวกรองและอีก 8,000 ล้านสำหรับความช่วยเหลือนอกเหนือจากทางทหารเช่นช่วยรัฐบาลยูเครนจ่ายเงินเดือนส่วนอิสราเอลจะได้รับแพ็กเกจช่วยเหลือ 2.64 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 970,000 ล้านบาทเพื่อสนับสนุนความพยายามในการป้องกันตัวเองจากอิหร่านและกลุ่มติดอาวุธในเครือและเพื่อเติมกำลังในการปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐที่ถูกใช้ไปในการตอบสนองต่อการโจมตีครั้งล่าสุดค่ะทางด้านของสหรัฐอเมริกานะคะณวันนี้เองเนี่ยถ้ามองว่าเรื่องของงบประมาณความช่วยเหลือเนี่ยที่ส่งไปให้กับยูเครนรวมไปถึงอิสราเอลเนี่ยมันน่าจะเป็นการส่งสัญญาณแล้วก็เป็นการตอบโจทย์อย่างชัดเจนว่าวันนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่เบื้องหลังนะในการส่งมอบอาวุธแล้วก็สนับสนุนทางการเงินให้ความช่วยเหลือแม้ว่าก่อนหน้านี้โจไบเดนพยายามที่จะออกมาเรียกร้องว่าให้การปฏิบัติการทางการของอิสราเอลเนี่ยยุติหรือว่ามีการยุติการยิงชั่วคราวแต่มันจะสวนทางกันมันย้อนแย้งกันกับงบประมาณที่ส่งมอบให้ไปใช่ปากก็ห้ามนะแต่ว่าในทางปฏิบัติก็ปล่อยไฟเขียวไปใช่แล้วก็ถ้าเกิดไปดูเนี่ยเรื่องของงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่ากลายเป็นว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีเรื่องของรายได้ในการขายอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนับตั้งแต่มีเรื่องของรัสเซียแล้วก็ยูเครนแล้วก็สอดคล้องกันจนมาถึงเรื่องของอิสราเอลแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มฮามาสนะคะขณะเดียวกันค่ะทางด้านของเวเดตพาเดลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยืนยันเป็นครั้งแรกนะคะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้มีการส่งระบบขีปนาวุธเชิงวิถีหรือว่า Army Tactical Missile
ซิสเต็มให้กับยูเครนแล้วอาวุธเนี้ยก็เดินทางไปถึงยูเครนในเดือนเมษายนนี้แล้วซึ่งสิ่งที่ส่งไปเนี่ยก็เป็นตัวพิสัยไกลนะคะแล้วก็มีลักษณะก็คือว่าสามารถที่จะมีการกำหนดเป้าหมายโจมตีไปได้ไกลนะเกือบ2เท่าด้วยกันเพราะที่ผ่านมายูเครนเนี่ยพยายามที่จะขออาวุธหรือว่ายุทโธปกรณ์พิสัยไกลทั้งแบบส่วนตัวแล้วก็พูดเปิดเผยกลางที่สาธารณชนแต่ถ้าเกิดว่าจำกันได้สหรัฐอเมริกาเนี่ยปฏิเสธมาตลอดนะคะเพราะกลัวว่ายูเครนจะนำอาวุธตัวนี้เข้าไปโจมตีหรือว่าตอบโต้ไปที่ทางการของรัสเซียแต่ที่สุดแล้วก็มาเปลี่ยนใจภายหลังซึ่งมันก็สอดคล้องกันกับการที่ทางของสภาคองเกรสได้มีการอนุมัติงบประมาณความช่วยเหลือไปทางยูเครนเนี่ย60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาและก็ขณะเดียวกันยังบอกด้วยว่ายูเครนเองเนี่ยเริ่มใช้ตัว Army Tactical Missile System แบบพิสัยไกลที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งไปให้ตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะคะรวมไปถึงยังบอกด้วยว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ไปรัสเซียมีการนำขีปนาวุธพิสัยไกลเนี่ยใช้กับยูเครนสหรัฐอเมริกาก็จะมีการจัดหาเรื่องของระบบอาวุธส่งไปให้กับยูเครนเช่นเดียวกันค่ะขณะที่รัสเซียล่ะคะเป็นยังไงบ้างท่าทีก็คือออกมาบอกว่าไม่สนใจงบการช่วยเหลือยูเครนของทางสหรัฐนะคะโดยนายดิมิทรีเปสคอฟโฆษกรัฐบาลรัสเซียให้ความเห็นต่อกรณีสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐลงมติรับรองร่างงบประมาณช่วยเหลือยูเครนรบรัสเซีย 61,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 2.19 ล้านบาทโดยกล่าวว่าโดยพื้นฐานแล้วงบก้อนนี้จะไม่ช่วยให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงทุกคนรับรู้กันดีว่าภาพรวมของสมรภูมิกำลังดำเนินไปเช่นไรเงินและอาวุธของสหรัฐที่จะส่งมาช่วยยูเครนจะยิ่งทำให้ชาวยูเครนเสียชีวิตมากขึ้นและเอาเข้าจริงงบดังกล่าวส่วนใหญ่ก็จะถูกใช้ในสหรัฐเพื่ออัดฉีดภาคอุตสาหกรรมความมั่นคงและภาคการผลิตค่ะขณะที่รัสเซียนะคะคณะกรรมาการสอบสวนของรัสเซียเนี่ยออกแถลงการณ์นะคะเรื่องของกรณีที่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจับกุมนายติมูอีวานอฟรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะเนื่องจากว่ามีพฤติการต้องสงสัยเรื่องของคอร์รัปชันในการรับสินบนมหาศาลคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการตรวจสอบนะคะแล้วก็มีการสืบทราบมาว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมนี้ไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตอยู่ระหว่างการควบคุมตัวตามขั้นตอนตามกฎหมายเพื่อรอการขึ้นศาลนัดแรก23 มิถุนายนนี้ถ้าเกิดว่าศาลพิพากษาเนี่ยว่ามีความผิดจริงติมูอีวานอฟก็จะต้องเผชิญกับการลงโทษจำคุกเป็นเวลา15 ปีนะคะย้อนกลับไปนายติมูอีวานอฟคนนี้อยู่ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2559 และตัวเขาเองเนี่ยดูแลเรื่องของการบริหารจัดการอสังหาริมทรัพย์การจำนองสินทรัพย์ของกระทรวงกลาโหมแล้วก่อนหน้านี้นิตยสาร Forbes ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยเคยระบุว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในสายงานที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของรัสเซียแล้วสหรัฐอเมริกาก็พยายามจะบอกตลอดเวลาว่ารัสเซียเนี่ยมีเรื่องของคอร์รัปชันเรื่องของทุจริตแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะมีหลักฐานในการพิสูจน์ทราบได้สอดคล้องกันนะคะกับมูลที่ต่อต้านคอร์รัปชันของรัสเซียที่มีนายอเล็กซีนาวานซีแกนนำของฝ่ายค้านนะที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเคยตั้งข้อสังเกตแบบนี้เหมือนกันว่าทำไมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาที่ชื่อว่าติมูมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ